ติดกันหลายๆครั้ง วิดวิดวิด สัญญาณให้ลูกเสือรวมกองหรือมาประชุม 5. สัญญาณเรียกนายหมู่ เสียงหวีดสั้น3 ครั้งยาว1 ครั้งสลับกันไป โดยทำหน้า เรียกสัญญาณให้นายหมู่หรือรองนายหมู่ไว้หาผู้ให้สัญญาณเพื่อรอรับคำสั่ง 6. สัญญาณธงลง เสียงหวีดยาว3 ครั้งสั้น1 ครั้ง วิดวิดวิด เป็นสัญญาณให้เชิญธงชาติลงจากยอดเสา